เหมือนเขาจะใช้แป้งที่เหมือนฟิลเฮลตี้ซาวโดอะไรอย่างงี้ป่ะครับไม่รู้จักครับโอเคอร่อยมากๆแบบประชดอร่อยมากๆก็ได้มันสนุกขนาดนั้นเหรอครับไม่ใช่อยากกินแบบพี่เตได้อะทำไมครับกินกันกับ Stay New Special EP ยินดีต้อนรับนานี้สู่รายการกินกันกับเตนิวครับเนื่องจากวันนี้เนี่ยนานี้มาที่จริงพี่กับพี่นิวเนี่ยชอบพูดจาโผงผางกันแต่ว่ากลัวนานี้ตกใจพวกพี่คุยกันได้เลยนะผมอยากดูอะแบบว่าอยากดูคือที่จริงสาเหตุหนึ่งที่พี่อยากสุภาพคือพี่ IF มาตั้งแต่บ่าย 2ก็เลยไม่ค่อยมีแรงนานี้ช่วยพูดเป็นพิธีกรแทนได้ไหมครับได้ครับโอเควันนี้เราจะไปทำอะไรกันครับนานี้วันนี้เราจะไปกินข้าวกันใช่ไหมครับใช่วันนี้พานานี้ไปกินข้าวเพราะว่านานี้บอกว่าชอบดูพี่กินข้าวนานี้เคยเห็นพี่กินข้าวครั้งแรกที่ไหนที่เราไปไฮซีซั่นกันใช่ไหมไฮซีซั่นด้วยกันพร้อมอยู่แล้วเพราะผมมีพี่เตตะวันที่จะทำไมที่อยู่เพียงข้างแล้วก็ประทับใจที่พี่เตมี10 นิ้วก็ใช้ครบ10 นิ้วครับตอนนี้ชอบมากแล้วก็ถึงตอนไหว้เหรอครับหรือว่าตอนกินครับแบบว่าแล้วก็โชว์ประมาณอีก3 นิ้วที่เหลือมาชวนอันนี้กินว่าอันนี้กินไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างแบบเหมือนถืออะไรสักอย่างแล้วก็เลยก่อนแล้วก็อันนี้กินไหมตอนนั้นเหมือนพี่เต้ให้กินปลาหรือกินอะไรไม่รู้แบบจะหมดแล้วครับแล้วเหลือแค่เหมือนที่มือแล้วก็ค่อยมาชวนอันนี้กินแล้วผมรู้สึกประทับใจแบบว่าเขาอย่างน้อยพี่เต้มีน้ำใจเพราะว่าตรงส่วนแก้มมันเป็นส่วนที่ดีที่สุดครับอันนี้แต่ว่าวันนี้อันนี้จะได้กินปลาที่ไม่เหลือเป็นเหลือนะครับเป็นปลาที่ทั้งแผ่นอบกรอบเลยนะครับอันนี้โอเคเลือกกินได้เลยก่อนอัดรายการเมื่อกี้ชอบที่พี่เต้พี่นิวคุยกันแบบเหมือนปรึกษาเรื่องลูกแล้วผมรู้สึกว่ามันจริงใจดีครับแบบว่ามันดูปรึกษากันจริงจังอะเรื่องลูกคนไหนครับพี่เจอพี่มีลูกหลายคนลูกดูแบบใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะพอมีลูกหลายคนแล้วบางทีแฟนคลับเรียกแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงคนไหนไงเช่นแบบเวลาไลฟ์อย่างเงี้ยก็แบบว่าพาลูกอ้วมไปกินนี่หรือยังพี่ก็เลยงงว่าลูกอ้วมหมายถึงไหนเพราะถ้าลองมาไล่ดูดีว่าแฟนคลับให้คนไหนเป็นลูกบ้างก็จะมีเจมสกายภูวินณนนท์แล้วก็ซันลูกอ้วมตลอดนั้นคือสกายใช่ไหมสำหรับฉันลังเลระหว่างลูกอ้วมณนนท์กับลูกอ้วมสกายนั่นมันเหมียวเล็กเหมียวเล็กลูกเหมียวเล็กแล้วลูกน้องเหมียวเล็กแล้วอันนี้ถือว่าเป็นในฐานะอะไรครับเป็นลูกบุญธรรมเป็นลูกบุญธรรมเพราะว่านานี้เนี่ยจริงๆแล้วทำผ่านครอบครัวครับนานี้อยู่บ้านออฟกันนานี้เป็นลูกพี่ออฟกันใช่นานี้อยู่บ้านออฟกันแล้วคือพ่อแม่จริงบ้านออฟกันเนี่ยก็จะมีชิมอนแล้วก็นานี้แล้วด้วยความที่เราสนิทกับออฟกันด้วยก็เลยเป็นลูกบุญธรรมไม่ต้องไปได้หรอกแค่บ้านตัวเองยังไล่ไม่ถูกเลยแค่บ้านตัวเองยังไล่ไม่ถูกเลยไม่รู้ไว้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปร้านไหนผมรู้ครับเพราะว่าทีมงานเขาบอกมาว่าผมวันนี้จะได้ไปกินร้านสกายแล้วนานี้ปกตินานี้กินเคยไปปะเคยไปตอนร้านเปิดครั้งแรกในวันที่เขาทำแค่เมนูเดียวตั้งแต่เปิดร้านน่ะสกายพิมพ์มาบอกว่าพี่นิวครับเดี๋ยวจะส่งมาให้นะแล้วก็ไม่เคยส่งมาเลยจนทุกวันนี้เป็นร้านเปิดเลยแล้วยังไม่เคยได้กินแล้วพี่ก็เลยกะจะมากินในวันที่หิวมากๆเพราะ IF มาไงนานี้แล้วแต่นานี้ตอนที่กินเมนูอะไรเบอร์เกอร์หรอตั้งแต่ไปมาคือเคยกินแค่แซนด์วิชอย่างเดียวเลยที่เหลือไม่เคยแล้วก็เป็นแซนด์วิชแบบแป้งกรอบไหมแป้งแข็งแป้งกรอบแป้งนุ่มหรือแป้งไงเราฝึกอันนี้ให้เป็นสายแบบบรรยายพิธีกรอันนี้เราบรรยายว่าแซนด์วิชแซนด์วิชครับแซนด์วิชก็เหมือนเขาจะใช้แป้งที่เหมือนฟิลเฮลตี้ซาวโดอะไรอย่างงี้ป่ะครับไม่รู้จักครับโอเคแต่ว่าเหมือนเป็นแป้งที่แบบกรอบขอบแล้วก็นุ่มข้างในแล้วก็มันจะมีพวกซอสทัฟเฟิลซอสอะไรต่างๆครับแล้วก็ให้เนื้ออะไรเงี้ยเยอะครับชิ้นใหญ่มากพี่เตเหมือนฟิลฝรั่งของอาหารฝรั่งใช่คือแบบชิ้นใหญ่แล้วเขาก็แบบตัดแบบแบ่งครึ่งครับแล้วก็แบบอันนี้แต่ลูกอ้วมเขาชอบกินอาหารฝรั่งอะไรเพราะพี่เคยกินข้าวเขาจะชอบจริงๆเขากินเป็นคนกินเก่งกินเยอะแต่ว่าอาหารที่เขาถนัดคือเป็นอาหารแนวนี้เนอะแนวฝรั่งพวกสเต็กพวกเนื้อใช่เขาเป็นคนถนัดแนวนั้นมันกินเยอะจริงกินเยอะงั้นเริ่มจากของที่ตัวเองชอบก่อนอันนี้ผมชอบกินอาหารเกี่ยวกับพวกซูชิซูชิแยกหรือออกไหมสมมตินะเอาซูชิพอรู้เนื้อดีเทลข้าวกับอะไรบ้างอยู่ข้าวกับปลาใช่ป่ะครับ
ข้าวที่ดีก็จะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม แล้วชอบแบบที่มันจะมีข้าวบางที่เปรี้ยวๆชอบบัด กินได้แต่ว่าไม่ ไม่ได้ ได้ ช ข อบ นาดนั้ มาก นผมชอบข้าวขาวมากกว่า แล้วปลาแยกออกใช่ว่าไหนสดไม่สดมากๆเนี่ยแยกแบบ แยกออกเพราะว่า เพราะพี่เป็นคนไม่ชอบกินพี่กลัวกลิ่นขาวมากพี่ก็จะแยกออก เขาจะมีกลิ่นอันนี้สดครับ ไม่แสดงว่าF4 ใครกินถือว่ากิน ผม เนื้อ ว่า แซ่บ ผม ๆสุด ให้ดิว ดิวใช่ป่ะ ดิวคือกินแซ่บฟินก็กินอ เอา ร่ งี้ อย ใครกินแบบว่าน้อยสุดที่แบบว่ากินแบบว่าไม่ค่อยแซ่บสุดกิน ผมว่าวินคือสมมติกินซูชิครับเขากินแต่ปลาข้าวคือเหลือให้ทุกคนเลย เหลือให้ทุกคนด้วยเหรอ ใช่ครับ ไม่หรอกแต่เขาอาจจะแบบ คุมน้ำหน้า เออ แต่ว่าคนแนวเราคือเป็นชิวๆกับชีวิตนิดนึงอะไรเงี้ย ใช่ครับผมคือ ปรับเปลี่ยนได้ตลอด วันนี้คุมพรุ่งนี้ไปเลย ใช่เหมือนกัน อยู่ไหนล่ะฉันอีกก็ไม่เหลือฉันนั้นก็ไม่เหลือป๊ากับพ่อพาไปไหนล่ะไม่มาจังไว้ที่ร้านไหนโอ้ยตังไม่ไหวแล้วสิงั้นเดี๋ยวตังขอตังนั่งก่อนนะ นั่งกินทานแล้วเอากราบกันฮะ ลูกมาทำอะไรครับมาทำอะไรตรงนี้ค ดู รับ ทำไมตรงนี้ครับลูก ตังกินทานแล้วเอากราบ จังกินทาโร่กรอบ ลองท้องอยู่ฮะ รอท้องรออะไรหนูรออะไรค หิ รับ วอะลูก ก็พักป๊ากับพ่อในตังที่ร้านนี้นะ รู้ไหมร้านนี้ใครเป็นหุ้นส่วนรู้ไหมลูก สวน ที่ร้านนี้ไง ไม่ใช่ลูก ใช่ลูก พี่ชายของหนูเองพี่ลูก จริงเหรอ พี่ลูก ร้านนี้ของโพก้ากาย พี่ลูกอ้วมครับ อ๋อพี่ลูกอ้วงเหรอ ใช่พี่ลูก แล้วมีออนน่าเป็นยังไงบ้างคะอุ่นอ่าน พอก็จะได้เจอไหม ช่วงนี้ตังไม่เคยได้เจอเลย อ๋อ เนียวหน้าก็กำลังตั้งใจเรียน เรื่องเรียนก็เรื่องหนึ่งแต่เรื่องกินก็ต้องสำคัญ ใช่ไม่ใช่แค่เรื่องกินอย่างเดียว อ่า เรื่องสุขภาพก็สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยอยากโฟกัสว่าให้ซังเนี่ยดูแลเรื่องออกกำลังกายกับเรื่องการกินด้วยใช่ไหมครับลูก ไม่ต้องห่วงเลยลูกของเราเนี่ยเราสอนมาอย่างดี หืม นี่ดูในมือด้วย อันนี้หนูถืออะไรอยู่ลูก ตั้งถือทาแล้วอบกรอบ กรอบมากใช่ และ ไหม เข้มข้นสูตรและโซเดียมแล้ว25%ตั้งชอบมากๆเลยค่ะ โอ้ยเก่งมาก ดูแล้วว่าชอบดูแล้วว่าชอบ พ่อก็ชอบป๊าก็ชอบ เพราะว่าสะดวกแล้วก็พกพาง่ายเป็นสแน็คที่แบบเรากินได้ทุกที่แล้วไม่รู้สึกผิดด้วย ใช่ กรอบอร่อยเลยอุ๊ย แล้วมันกินแล้วเป็นไงลูกมันเป็นทำอะไรท้องลูกมันอะไรท้อง มันก็สามารถลองท ลองท้องได้ และที่สำคัญเนี่ยซังจะกินนะซังไม่ต้องรู้สึกผิดเลยลูก เพราะว่าเขาใช้การอบแทนการทอดนะครับ มีประโยชน์แคลต่ำแถมเป็นสูตรลดโซเดียมด้วยนะครับลูก เขามีใส่น้ำมันลำข้าวเพิ่มประโยชน์เข้าไปด้วยนะลูก แล้วก็แผ่นมันก็เลยจะมีความมันความเงาแล้วก็เน้นความกรอบแบบนัวๆกินเข้าไปก็กรอบ กรอบมากเลยอ่ะซึ่งป๊าพ่อแล้วก็คุณอานิเนี่ยทานกันมาบนรถแต่ละคนก็เลือกเมนแล้วว่าชอบรสไหน อย่างพ่อชอบทาโร่อบกรอบรสบาร์บีคิวสูตรนั้นเป็นสูตรลดโซเดียม 29%เลย โอ้โหลดไปเยอะนะ ของนันนี้ชอบทาโร่อบกรอบรสเข้มข้นซองสีเหลืองสูตรลดโซเดียมถึง 25%แบบน้องโฟกัสซังเลย โอ้ยนันนี้ชอบเราด้วยกับยายซังเหรอ ครับ แต่ว่าพี่เป็นคนแซ่บนันนี้ พี่ก็ต้องกินอะไรที่มันฮอตๆอยู่แล้ว พี่ชอบ อ่า ทานแล้วอบกรอบนะครับ รสหมึกย่างฮอตแอนด์สไปซี่นะครับ มีแบบแคลน้อยรสชาติจัดจ้านมากเหมาะคนแซ่บๆอย่างพี่ แต่ไม่ว่าจะชอบรสไหนอะลูกก็คือตอนนี้เนี่ยกินได้เรื่อยๆเลย แต่ตอนนี้ท้องร้องแล้วอยากเข้าไปข้างในไหมลูก ก็บอกไม่ไหวแล้ว คือป๊าป๊าจะสัญญาว่าจะกินให้อิ่มเลย ำได้เลย มาไปงั้งๆกันดีกว่าครับ เนื่องจากเราเป็นเจ้าบ้านนะครับ เป็นครอบครัวโพก้านะครับ ต้องต้อนรับอาณานี้นะ พาอันนี้มากินร้านที่โพก้ากายนะ ให้ซังให้ซังนำกินหน่อยรู้ว่าบ้านเรามีธรรมเนียมยังไงตอนกิน เขาบอกว่าให้เคาะก่อน ขอก่อน แล้วเสร็จแล้วก็ข้าช้าง คาชาอ่ะ ทำไมซังไม่คั แล้ว ดฉาก หนูไม่เห็นจะฮัดฉากเลยอ่ะ เห็นตั้งตั้นไง โอเค แล้วไงครับแล้วพูดตาม ท่องอันนี้ก่อน ครับ ข้าวทุกๆจาน ข้าวทุกๆจาน อาหารทุกๆอย่าง อาหารทุกๆอย่าง อย่าทิ้งกว้าง อย่ากินทิ้งอย่ากินทิ้ง เป็นของมีค่า
เป็นของมีค่า หลายคนอดอยาก หลายคนอดอยาก ลำบากนักหนา ลำบากนักหนา ว่าจะได้มา กว่าจะได้มา กินกันเถอะนะกินกันเถอะนะ กินกันเลยนะ แต่งเองอีก ในวันนี้มีเมนูอะไรบ้างซัง ป๊าจะดูว่าครูภาษาอังกฤษสอนซันดีหรือเปล่าวาอะไรลูกวา ว่าอะไรวาโยปะลูก ว่าอายุฝีอารมณ์ภาษา เป็นเมนูที่ อันนี้หรือเปล่านะ ใช่วากายูแฟตไอรอนสตาร์กนะครับผมอ่าเป็นไงพี่หิน พูดเลย ฮะ พูดเลย ครูจะกินไอเอฟมานาวขอกินหน่อยเรามาลอง อันนี้น่าจะเป็นไอรอนมากิลอันนี้สเต็กแอนเอกอันนี้คือแฟรงค์มีเบรนท์พาสรามี่ คืออะไรครับพี่เตอ๋อมันไม่อร่อยเหรอครับเนื้อครับเนื้อ เป็นเนื้อสไลด์พาสรามี่แล้วมีอันนี้แควกแอนเลสอ๋อแควกคือเสียงเป็ดปะ ผักแล้วก็เนื้อเป็ดป่ะครับ แล้วอันนี้ซีซ่าสลัดแน่นอนนะ ซีซ่าสลัด อันนี้คือมิกซ์กรีนคอปป้าแล้วก็มีชาแคบเบด คืออะไรอะครับ แคบเบดครับเป็นกระหล่ำครับ ครับเวลาป๊าเงียบฟังว่าทำไมครับ อ้าววิหลังจากนี้พ่อป้าแล้วพ่อนะพี่เป็นอาณานิก็จะเริ่มกันทำการกินข้าวกันแล้วนะคะ ภาคไปเรื่อยเห็นอะไรก็ภาคไปตามที่เห็นเดิมครับ ตอนนี้พ่อกำลังตักเนื้อขึ้นมา แล้วเสร็จแล้วเราจะเด็ดน้ำแล้วก็ค่อยๆเอาใส่ปากอุ๊ยแต่พ่อลืมไปว่าพ่อต้องจิ้มซอสก่อนแล้วพ่อก็หยิบอาชิ้นต่อไปจะเงาแล้ว แล้วฟังดูซิเสื้อพ่อสิครับว่ามีอะไรเลอะเสื้อหรือเปล่าครับ อุ๊ย ว่าแต่กูอันนี้เป็นไงบ้างครับ อร่อยมากเลยครับพี่เต ก่อนหน้านี้คือหนังนี้เคยมา อยากเล่นเกมนี้ขนาดนี้มากเลย อร่อยมากเลยครับใน TikTok เฮ้ยอร่อยมากเลยครับแบบจีบอร่อยมากเลยครับอร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวตั้งกดให้ดูกันเด้อ อร่อยไหนเป็นยังไงครับ อร่อยมาก อ้าวว้าวนี่อร่อยมากเลย อร่อยมากๆแบบประชด อร่อยมากๆก็ได้มันสนุกขนาดนั้นเลยครับสนุกขนาดนั้นเลยครับพี่เตเอานิลลีหนึ่งชิ้นอารมณ์ไหนอยอีก อร่อยมากๆเลยครับแบบจีบ อร่อยมากๆเลยครับอร่อยมากๆเลยครับอร่อยมากๆเลยครับอุ้ยดูละมุนอ่ะพี่เตะ แบบไหน อร่อยมากๆแบบเห็นอกเห็นใจเหรอผมมากๆเลยเนาะผมมากๆเลยเนาะอีกแบบหนึ่งอร่อยมากๆเลยนะ แบบสั่งสอน แบบดังสอน ดูนะอร่อยมากๆเลยนะ แต่ถ้าจะให้อร่อยกว่านี้เนี่ยมันต้องมีเท็กเจอร์กรุบกรอบเพิ่มขึ้นด้วย รู้ไหมเนี่ยรู้ตัวบ้างไหมรู้ไหมเนี่ยรู้ตัวบ้างไหมดูนะ ตรงตัวเบอร์เกอร์ตรงเนี้ยขนมปังนุ่ม มีชีส มีความเค็มๆ มันๆ นัวๆ แล้วก็เป็ดที่นุ่มๆ ขาดเท็กเจอร์ความกรอบอันนี้ซึ่งเราใส่ไปจะเป็นไง ไม่กินเข้าไปครับพอมีกรอบๆมันดีมากไม่กินเขาหรอ มากครับมากครับ ฉันเห็นว่าจานนี้เนี่ยมาเป็นเนื้อเปล่าๆใช่ไหมต้องนี่เลย เอาทาโร่อบกรอบแล้วเข้มข้นเนี่ยลดโซเดียมถึง 25%เนี่ยไม่เผ็ดด้วยนะ เด็กๆเนี่ยกินได้ด้วย กินกับทาโร่ซะเลยน้องเนื้อที่มาเปล่าๆ
แล้วการใช้ทาโร่อบกรอบเนี่ยที่ทำมาจากเนื้อปลาทะเลเนี่ยมันเหมือนกับการเติมเนื้อสัตว์เข้าไปด้วย เป็นการแบบเติมซาบอรี่เข้าไปทำให้แบบเมนูของเราเนี่ยมีสารอาหารครบมากขึ้น แล้วก็เพิ่มมิติให้กับ texture ความกรอบให้กับอาหารด้วยมาตานานี้ละ ครับ ให้นานี้นะครับมิกซ์เมนูหนึ่งของทาโร่อบกรอบนะครับกับเมนูของร้าน Burnt นานี้จะเลือกเอาเมนูไหนมามิกซ์กันครับ อันนี้คิดว่าอันนี้เลือกทาโร่อบกรอบรสหมึกย่าง hot and spicy ใช่ที่อันนี้จะเอามาแบบเป็นครัสแบบว่า on top บนพิซซ่าสลัดไหม อ๋อมาแบบให้เป็นแหลกๆเหรอ ใช่แบบ อ๋อ แล้วกินแบบกรอบๆกรุบๆไปด้วย เฮ้ยคือในนี้มีความแบบมันของชีสนะแล้วก็ซีซ่าสลัดใช่ไหมทุกคนน่าจะเก็ตรสชาติ ใช่ แล้วพอเพิ่มความแบบกรอบแล้วรสชาติแบบจัดจ้านฮอตและสไปซี่ของทาโร่อบกรอบมามันทำให้ลงตัวมากนะนี่ถือว่าเก่งมาก ลงตัวเนาะ แต่พอเขาเอาเข้ามาแล้วแบบหอมหมึกย่างด้วยคือตัวนี้คือแบบนอกจากจะแบบเพิ่มรสจัดจ้านแล้วยังหอมหมึกย่างด้วย แล้วที่สำคัญคือแคลน้อยด้วย ใช่ เหมาะกับสลัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโรยอย่างงี้ไอเดียอันนี้ดีมาก ไม่อยากให้นานี้ไปแข่งประกวดรายการทำอาหารเลยครับอันนี้ เฮ้ย เก่ง ผม มาก ก็อยากลองไปอ่ะ ถ้านี้ไปนานี้จะเลือกเมนูประมาณไหนไปแข่งเมนูแรก ทาโร่อบกรอบ เข้าไปเป็นหนึ่งในส่วนผสม หรือว่าเป็นอันนี้อาหารเหนือข้าวซอยทาโร่ ก็ได้นะจริงๆตรงนี้ก็ทำกับข้าวซอยได้ ข้าวซอยเนี่ยเป็นเส้น ใช่ จากเส้นกรอบก็เป็นทาโร่ซะ อยากกินแบบพี่เตได้อ่ะ ทำไมครับ กินแบบพี่เตอ่ะ อย่างล่าสุดแอบไปเชียงใหม่กันมาใช่ไหมหรือไม่แอบ ตอนแรกจะแอบแต่ว่าก็ไม่ได้แอบ เพราะอะไรเพราะมีคนเห็นเหรอ มี ถูกตรวจพบได้ ทีมงานตรวจคนพบได้ก็เลย ก็เลยได้ไปถ่ายวอล์กไปเลย อ๋อเอาแสดงว่ามีวล็อกจะให้ดูด้วยเหรอ จะมีวอล์กให้ดูครับ ใช่ ใครเป็นคนถือกล้องครับสกายในอันนี้ ต้นใหญ่สกายครับ คือสกายเขาน่าจะมี energy ที่แบบอยากจะพูดเยอะ ใช่ใช่ใช่ แต่บางทีผมพูดไม่ทันเขาไง ผมก็จะเกรงใจแบบปล่อยให้เขาพูดไปก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าอันนี้แบบมีโอกาสได้พูดก็จะ ใช่แต่พี่ว่าสกายเขาจะรู้ว่าจังหวะเนี้ยนานี้เหมาะจะพูดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่า แล้ว ใช่ สกา ใช่ ยเขาเป็นคนพูดเยอะปะ ผมว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้พูดเยอะนะ แต่เขาอาจจะแบบมีเหมือนที่สบายใจของเขาแล้วกันที่เขาอยากจะเลพิเซนต์ตรงนี้มา อุ้ยแล้วตอนเราวันนั้นพอไปที่เชียงใหม่ เพราะว่าเห็นว่าของเก่าอะขาดไปดูแบบเหมือนว่าหมดอายุใช้งานจนแบบอยู่จนหมดอายุใช้งานก็เลยไปเจอมันใหม่มา เหตุการณ์ที่ไปเติมเพราะว่าคือได้ของสกายได้มีการหลุดขาดไป ก็เลยต้องถือว่าเขาเรียกอะไรเป็นสิ่งที่อยู่กับสกายมานาน2 ปีอะไรเงี้ยใช่แล้วเราก็แบบเข้าใจสกายแล้วเลยแบบเหมือนมันเหมือนแบบสิ่งนี้คือแบบเป็น เขาอยู่กับเขามานาน ใช่ อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเป็นสิ่งที่เหมือนสบายใจไปแล้วอะไรเงี้ยแล้ววันหนึงมันหายไปที่มันบนร่างกายก็เลยแบบรีบพาไปเติมครับ แล้วของนันนี้หายไปไหน อันนี้ยังอยู่ครับ ของเก่า อันนี้ยังอยู่ ก็ยังอยู่เหรอ ใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้ตะกรุดแล้วก็สายสิญจนของนานี้กับสกายคือแบบว่าอัปเดตใหม่แล้ว นี่ อัปเดตใหม่เหมือนกัน ทาโร่อบกรอบรสบาร์บีคิวรุ่นนี้ลดโซเดียมลง 29% โห กินแล้วจะไม่ค่อยบวมมากนันนี้เวลาไปกินเป็นสแน็คในกองถ่ายได้เนอะเอาแล้วถ้าอย่างนี้พี่ให้โจทย์สุนันนี้อยากจะเป็นเชฟใช่ไหมครับนานี้จะมิกซ์ทาโร่อบกรอบรสบาร์บีคิวกับเมนูไหนครับอ่ะ อันนี้เอ้ย ก็คือเป็น แก้มวัว นานี้จะมามิกซ์ยังไงครับสมมติหยิบมาปุ๊บ ตีนี้ว่าอันนี้แบบจิ้มเอาวางเป็นแผ่นได้เลยนะ อุ้ยพี่รู้ อ่ะ เราอย่างนี้ไหม ทำไม พี่เราอย่างนี้ไหมนี่นานี้งั้นเรามาเฉลิมฉลองร้านสกายโดยการกินคำนี้ไปพร้อมๆกันดีกว่านา โอเค นี้ เดี๋ยวผมทำบ้าง นุ่มมากเลยอ่ะ คือมันสลายไปเลยอ่ะ ละลาย ละลาย อ๋อละลาย นึกว่ามันกับเนื้อคือส่วนเดียวกัน ใช่ โชคดีที่มีทาโร่อบกรอบ อันนี้ทาโร่อบกรอบรสบาร์บีคิวแล้วก็ทาโร่อบกรอบรสเข้มข้นเนี่ยสองรสเนี้ใส่เฮลตี้ซึ่งชื่นชอบแน่นอน เพราะว่าเขาลดโซเดียมลงโจทย์ที่คนที่แบบอยากดูแลหุ่นอะไรอย่างงี้เนี่ย จริง เหมาะมากกับคนรักษาสุขภาพ กรอบอร่อยมีประโยชน์ คำนี้มันไม่เล่นนะ ไม่เล่นนะ แบบกรอบ
อร่อย ทั้ง ป ก ระ ร โย อบ ช และ น์ นุ่มในคำเดียว ใช่มาจากทะเลครับคุ้มค่าแคลก็ต่ำ นี่คือทะเลเจอกับพื้นดินเนอะเพราะว่า ถูก ปลาบนทะเลมาเจอกับ พื้นดิน อ่ะ กิน พื้นดิน แล้วก็ไม่ต้องกลัวอ้วน เพราะอะไรครับเขาทำมาจากเนื้ออะไรครับนันนี้ เนื้อปลาทะเลแท้ อ๋อ ไม่แต่ว่านี่ต้องเทรนเพราะว่าหนานี้เนี่ยชื่อหนานี้เป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมพี่เคยไปถ่ายรายการที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลากินเนี่ยขนาดพี่เรีแอคชั่นขนาดเนี้ยเขาบอกพี่ว่าอะไรรู้ไหมเอาใหม่ เขาพูดว่าเตซังดูเรีแอคชั่นน้อย อันนี้แบบที่ตอนแรกที่เราเป็น ตอนแรกก่อน อร่อย no ครับอย่างงี้เตซัง you have to อย่างเงี้ย you ดูไม่อร่อย you ดู ignore เขาบอกว่าแบบโอ้โหไม่มีเขาใช้อย่างนี้เลยอันนี้จริงๆเขาให้ทำอย่างนั้นจริง โอเค ๆ โอเค ผ่านคัตโตะผ่าน เขาเชื่อใช่ไหมครับ ดีครับประสบการณ์ที่ดี ป๊าป๊า ครับน้องสั่งลูก เอาแบบเป็นอันนานี้ได้ไหม ได้สั่งอยากเล่นบ้างใช่ไหมให้โปรดสั่งเลยพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วค่ะ 1 2 3ง่ สั่งแล้วตาต้องหลุดออกมาด้วยลูกตาหลุดเวลาตาต้องเหลือง1 2 3 ำน่ากลัว อันนี้ก็โอ้โหหนูกินคนเดียวหมดเลยเพราะหนูลดหุ่นอยู่ต้องกินผักใช่ไหมครับ ใช่ แล้วหนูลดหุ่นด้วยแล้วหนูก็เลยต้องกินทาโร่อบกรอบด้วยใช่ไหมแล้วถ้าทาโร่อบกรอบที่หนูชอบที่สุดหนูชอบรสไหนเอ่ย อุ๊ยต้องชอบสีเหลืองค่ะ สีเหลืองอย่างสีเหลือง เห็นแล้ว อย่างทาโร่ อ่ะค่ะ ทำไมซังถึงชอบเพราะมันทำไมมั่งลูก เพราะว่ามันอร่อยเต็มจนด้วย มันเจ้มจนแล้วมันทำมาจากเนื้ออะไรครับลูก น้ำปลา ใช่เขาทำมาจากเนื้อปลาทะเลแท้แล้วก็ใช้การอบไม่ทอดด้วย ใช่ แต่ที่เราเห็นแผ่นมันวาวๆเนี่ยคือเขาใช้น้ำมันลำข้าวด้วย ก็คือ ทำแบบ เป็น เพิ่มคุณประโยชน์เข้าไปอีก ใช่ ทำให้ คือ แบบคนรักสุขภาพเนี่ยกินแล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้สึกผิดแล้วได้ประโยชน์ด้วยแคลต่ำและยังได้โปรตีนจากเนื้อปลาเต็มๆไปด้วยเลย ใช่ก็คือมีทั้งโปรตีนแล้วก็ไขมันดีจากน้ำมันลำข้าวด้วยโอเคเจ๋งมาก แล้วพูดถึงอาหารสุขภาพไปแล้ว ตอนนี้อยากได้อาหารสุขภาพอีกอย่างหนึ่ง อะไร ขอเค้กมาหน่อยครับ อยากกินไอ้เลมอนพาทาร์ตด้วยทำอยู่นี่ผมสั่งให้เตรียมไว้นานแล้วนะครับอ๋อ อันนี้ก็เราก็เสร็จของคาวไปแล้วงั้นเดี๋ยวเรามากินของหวานกันต่อดีกว่าครับ เย้เย้ อันแรกก็คือเฮาส์ช็อกโกแลตไก่อันหนึ่ง นี่เหรอนี่อาร์ตเลยนะ อันนั้นเลมอนเมลง เลมอนเมอร์แรงเหร เล อ มอนโมแรง หนา นี่ นี้ แหละแบ่งชิ้น อุ้ยแล้วแอบถามได้ไหมพี่อยากรู้ว่าอย่างหนานี้เป็นคนที่สายแบบว่าอะถ้าไม่ค่อยกล้าชวนคนคุยอะไรอย่างเงี้ยสมมติเนี้ยแล้วถ้าสูนหนานี้ไปออกงานแฟชั่นวีคที่ต้องแบบว่าอาศัยความแบบอย่างเงี้ยหนานี้ทำไงต้อง small talk เก่งๆอ่ะต้องแบบว่าเจอใครก็ต้องแบบว่าเฮ้ยเป็นไงหนานี้ทำไงอ่ะ คือผมก็จะชิงชมเขาก่อน ใช่แต่ดีเขาบอกเทคนิคคือต้องชิง ใช่เราก็ เช่นยังไง ชิ สมมติว่า ชก่อน เจอพี่นิวพี่นิวเป็นคนในวงการแฟชั่นจากอีกประเทศหนึ่ง1 2 3 ว้าวนะ แล้วก็แบบโอ๊ย nice to meet nice to meet you นะแบบดูลุคตัวแฮนซัมมากเลยวันนี้อะไรอย่างเงี้ย thank you thank you เพราะหนานี้ได้เพื่อนเป็นชาวเกาหลีกลับมาด้วยใช่ปะ ใช่ครับ เป็นพี่โดยองที่เรา โอ้ รู้จัก ย ใช่ เราไปกินข้าวหนานี้หนานี้ก็เป็นคนชอบกินเหมือนกันทุกวัน ชอบ ถูก กิน ปะ ครับชอบกิน เพราะพี่มินเล่าให้ฟังว่าหนานี้ชอบไปหาตัวเป็นของกินอะไรเงี้ย ถูกต้องครับ งั้นไปกับพี่นิวได้เพราะว่าพี่ชอบกินของคาวพี่นิวชอบกินของหวานหนานี้ชอบกินทั้งสองอย่าง เลยอยู่ด้วยกันเลยเป็นบาลานซ์กันเลย เป็นบ้า แล้วสั่งชอบกินอะไรลูกของคาว แล้ว ข ตั้ อง งหวา ชอน บกินอะไรครับ ต่างชอบกินทั้งสองอย่างแล้ว ก็เหมือนพี่นี้สิใช่ไหมครับ เรารักของหวานเลยค่ะ เก่งมาก แต่ที่ต้องชอบที่สุดก็คือทาโร่ไง อันไหนกูรูของหวานหน่อยสิเธอชอบตัวไหนเธอให้เธอรีวิวแบบถึงพริกถึงขิง คือผมเนี่ยชอบตัวเฮาส์ช็อกโกแลตครับ เพราะว่าตัวเฮาส์ช็อกโกแลตตัวนี้นี่คือไม่ได้หวานมาก อือฮึ แล้วก็มีความแบบนุ่มๆ แล้วก็เนื้อเค้กช็อกโกแลตเองก็แบบทำได้ดีนุ่มแล้วก็มามีการแบบเล่นชั้นนั่นเลย เล่นชั้นด้วย เล่นชั้น การเล่นชั้นนี่สำหรับคนในวงการของหวานถือว่าสำคัญไหมครับ กิมมีความสวยงามด้วย แล้ว แล้ว ก็ ทำ มีความแบบ texture ด้วย มันจะได้ ด้วย texture ด้วย texture ไป โอเคงั้นให้หนานี้ซึ่งเคลมว่าชอบกินของหวานเหมือนกัน บรรยายตัวเรมอนเรแมงสิเราไม่ถนัดของหวานไงยังไงครับหนานี้ เลมอนโมแรงคือแป้งเขาจะมีความกรอบ อือฮึ ข้างนอก แล้วก็นุ่มข้างใน แล้วก็ผมว่ามันไม่ได้หวานเกินไปกำลังดีครับ แล้วข้างในมันจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆนิดหน่อยกรอบก่อนไหมครับ ที่เปรี้ยวหวานใช่คือซอสเลมอนนี่ใช่ไหม ถูกต้องครับ อร่อยนะ คำถามครับดึง
เลมอนเมอร์แรง เฮ้ย ทำมาจากอะไรครับ เพลงกูทายของเขาหมดเลยเอาคืนกูนะ ให้ถ่าย แมลงคืออะไรครับ อินเสกไงลูก แล้วแมลงลูก แมลงคือไอ้ตรงเนี้ยครับนันนี้อ่ะมึงนะ มีผงฟู คำใบ้คือทำง่ายมากครับไข่ขาว เฮ้ย วิปครีม เฮ้ย เกินมาหน่อย เกินเหรอ ป๊าไม่ใส่นมเหร ไข่ อ ขาว เลือกสักอย่างเลือกสักอย่าง ไห อันนี้เลือกอะไรอันนี้เลือกอะไร เลือกไข่เฮ้ยเพิ่งนะวิปครีม มีคนถูกครับหนึ่ง เฮ้ยอยู่ทำตัวเซียนดิ และคนที่ถูกก็คือจังนั่นเอง อะไรอ่ะ น้ำไก่ไข่ นมใส่ไข่เหรอ ไข่ขาวนั่นแหละ ไข่ขาวเหรอ ไข่ขาวแล้วก็ตีกับน้ำตาลก็ขึ้นมาเลย ตึงย้ายถามคืนบ้างนะ ทาโร่อบกรอบทำมาจากอะไร ทำมาจากเนื้อปลาทะเลแท้ โอเค วันนี้สนุกมากเลยเพราะว่าปกตินะเอาพูดตรงๆไม่ค่อยมีโอกาสได้คุยกับนานี้เท่าไหร่เจ้านี้ก็เลยได้คุยกับนานี้เยอะหน่อยก็แบบสนุกมากก็แบบได้รู้เขาเรียกว่า สนุกจริงไหม อยากรู้ การ จริง ที่ ไหม เธอโดนนานี้ question ที่ถือเรื่องใหญ่นะ นานี้ไม่เคย question ใครนะ สนุกจริงไหมพี่นิว สนุกจริงๆ วันนี้ได้รู้แบบเขาเรียกว่า ดูเนเจอร์ของ เน นา เจอร์ นี้ นิสัยเป็นยังไง แล้วก็แบบได้จอยของอร่อยกันด้วย แล้วก็ขอบคุณวันนี้นะครับผมทาโร่อบกรอบนะครับโอบกอดทุกฟิลไม่ว่าจะเป็นสุขเศร้าเหงาหรือว่าโมโหหิวทาโร่อบกรอบพร้อมอบกอดคุณทุกที่ครับ ที่สำคัญนะครับ กรอบและแคลตำอร่อยได้แบบไม่ต้องรู้สึกผิดครับ โอเคครับ ก็ให้นานี้ฝากผลงานหน่อย ครับผมก็มีเพลง Destiny นะครับของน้องฟรีโอนะครับ แล้วก็มีเพลงสิ่งสำคัญนะครับในของอูเดอะซีรีส์เหมือนกันครับ ซึ่งเป็นสกายกันอันนี้ร้องจริงๆครับ เป็นตัวเป็นๆเลยครับ ฉันต้องมีเธอ เธอต้องมีฉัน เราต้องมีกันนี่แหละคือสิ่งสำคัญ ครับ ตอนนี้อูเดอะซีรีส์นะครับก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มี 9 EP นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ สามารถไปรับชมย้อนหลังนะครับ ได้ที่วิวนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามสกายกับนันนี้ด้วยนะครับครับ แล้วก็ฝากติดตามนักแสดงทุกคนในอูเดอะซีรีส์ด้วยนะครับ ครับ แล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์สำคัญของสกายนันนี้นะครับ ก็ขอฝากสกายนันนี้ S to the N Fan Con ด้วยนะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเรา 2 คนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณอันนี้มากนะครับ ขอบคุณจังด้วยครับ ขอบคุณทาโร่ด้วย ขอบคุณครับแล้วก็ต้องขอบคุณทางร้านนี้นะครับผมของโพก้ากายนะครับผมร้านเบิร์น BKK นั่นเองครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ เมื่อทาโร่อบกรอบต้องการ เย้บ๊ายบาย ขอขอบคุณทาโร่อบกรอบอบกอดทุกฟิล แต่ผมก็สายหวานเหมือนกัน จริงเหรอไม่ใช่หวานเหรอ ก็เป็นอะไรก็เป็น นี่ตำรวจตรวจของหวานมาจับแล้ว ตำรวจที่บอกว่าถ้าไม่ชอบจริงไม่ได้นะจ๊ะ จะมาพูดตัวเองชอบอ่านตำรวจลงอ่ะ ทองหยิบทองหยอด อันนี้ตำรวจไม่ถนัดตำรวจเลยไม่ของพี่คือถ้าเป็นของหวานพี่ได้แค่ข้าวต้มมัดอะไรเงี้ย อ๋อใช่ รู้จักไหมข้าวต้มมัด รู้จัก เป็นยังไงครับนันนี่ กลมๆ เป็นอย่างเงี้ย แล้วห่อใบตอง เอาใบตองอ่ะ แต่ว่าอันนี้จะกินแบบไม่ใส่ถั่ว แล้วกัดเข้าไปในนี้เจออะไรบ้างครับในข้าวต้มมัด ข้าวกับกล้วย เก่งมาก กล้วยสีอะไรครับอันนี้กล้วยสีอะไร สีม่วงครับ เฮ้ยเก่งมากโอเค ขนาดนั้นเลยเหรอ กินกันกับ Day New Special EP